สวัสดีครับพบกับช่องมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้เอาไปลองวิ่งมาเมื่อวานก็วิ่งแล้วนะครับลองวิ่งเมื่อวานเนี่ยลองวิ่งแบบเบาๆน้อยๆนะฮะกับ Mizuno Wave Rebellion Pro 2นะครับนกไฟที่เป็นกบฏนะฮะความคิดกบฏของเขาก็คือไอ้บริเวณนี้แหละครับจะเรียกว่ากบฏหรือจะเรียกว่าเป็นศรีถนนชัยนะหรือว่าจะเป็นการเลี่ยงบาลีก็ว่าได้นะครับรองเท้าปกติของรองเท้าที่สามารถแข่งได้ก็คือรองเท้าที่มีความสูงไม่เกิน40มิลลิเมตรนับจากด้านหลังเข้ามาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะช่วงที่เขาวัดกันจริงๆก็คือช่วงบริเวณประมาณนี้ช่วงนี้เขาจะสูง40เซนจริง40มิลลิเมตรจริงนะครับแต่รองเท้าจริงเนี่ยมันหนาเกิน40นะถ้าลองสังเกตดูช่วงนี้ช่วงกลางเท้าของรองเท้าคู่นี้มันหนาถึง50นะครับเกือบ50และถ้าเราลากเส้นไปตรงๆเท่ากับว่ารองเท้าคู่นี้มีส้นที่ความหนาราว50เศษนะฮะ54 55อะไรประมาณนั้นมาดูกันรองเท้าวันนี้ขออภัยนะครับรองเท้าเลอะนะเพราะว่าอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังน่าจะเป็นรองเท้าที่มีคนรอเยอะเหมือนกันนะได้คุณปูเทสโชว์ไปหลายสนามนะผลงานก็ดีเลยทีเดียวคุณปูวิรัตวัยดารานะครับเริ่มจากสีก่อนคู่นี้รองเท้าไม่ใช่สีขาวล้วนนะครับเป็นสีขาวขออภัยครับสีขาวคาดเทานะคือจะมีเป็นสีเทาๆทั้งคู่นะครับเหลื่อมขออภัยครับการสวมใส่ตอนแรกผมเห็นว่ารองเท้าคู่นี้เป็นการล็อกเท้าแบบรองเท้าซิ่งสมัยใหม่นะฮะก็แอบหวั่นใจเล็กๆเพราะรองเท้าเนี่ยลองดูทรงนะมันอ้าอยู่อย่างนี้นะครับดูไม่แนบข้อเท้าจากรุ่นเดิมที่เป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบดั้งเดิมแล้วกันใช้นวมรอบนะฮะก็ดูจะล็อกเท้าดีแน่นอนมั่นใจนะอันนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบสมัยนิยมตรงนี้ก็คือโฟมที่ใช้ล็อกข้อเท้านะครับมี2อันเล็กซะด้วยบางท่านอาจจะกลัวแล้วว่ารองเท้าคู่นี้จะหลุดส้นไหมผมลองวิ่งแล้วไม่หลุดนะทั้งที่มีข้อสังเกตอะไรไหมครับรองเท้าคู่นี้ไม่มีรันเนอร์ลูปนะไม่มีรูไม่มีช่องสำหรับร้อยรันเนอร์ลูปเลยแต่ไม่มีผลอะไรนะในการมัดเชือกพอมัดแล้วข้อเท้าแนบสนิทดีกับเท้านะครับถือว่าโอเคล็อกดีการสวมใส่ผมสั่งตรงไซส์นะครับสำหรับ Rebellion Pro 2นะก็เหมือนคู่แรกซึ่งผมใส่ตรงไซส์เช่นกันนะอันนี้ก็คือเสี่ยงสั่งมาเลยไม่ได้ทราบข้อมูลรายละเอียดมากนักรองเท้ามีโทบ็อกซ์ที่ไม่ได้สูงมากนะความกว้างกำลังพอดีถ้าเทียบกับ Next Percent เนี่ยมันจะใส่สบายกว่า Next 2เล็กน้อยนะฮะมีความกว้างมากกว่าเล็กน้อยความสูงไล่เลี่ยกันนะครับก็เป็นรองเท้าที่กระชับบางท่านอาจจะต้องเพิ่มไซส์ 0.5 นะเมื่อเช้าเห็นท่านหนึ่งถามมาในอินบ็อกซ์ว่ารองเท้ามันสีนิ้วโป้งไหมคือกันชนเขาค่อนข้างแข็งนะฮะลองสังเกตดูบางท่านที่อาจจะต้องหนีไซส์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความที่โทบ็อกซ์มันเตี้ย1แล้วก็ความคมของกันชนด้านในนะมันค่อนข้างเยอะลองสังเกตดูนะครับเนี่ยมันแข็งอยู่นะแข็งพอสมควรเลยทีเดียวนั่นก็อาจจะเป็นอันหนึ่งล็อกเท้าดีไล่เชือกง่ายนะครับเชือกไม่ยืดเกินไปรัดง่ายนะฮะแล้วก็เหลือเยอะซะด้วยเพราะว่าไม่มีช่องรันเนอร์ลูปแล้วนะครับก็เลยใช้เชือกไม่เปลืองนะเหลือเชือกเยอะมากบางท่านอาจจะรำคาญก็ได้ผมเป็นคนเท้าค่อนข้างบางจะใช้เชือกน้อยอยู่แล้วนะครับการเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วผมสังเกตว่าตรงนี้
มันลึกเข้ามามากขึ้นนิดนึงและมุมตรงนี้เขาเหมือนเอาตะไบลบทิ้งนะฮะมันไม่ได้แหลมเหมือนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเนี่ยจะเห็นความแหลมมากกว่าอันนี้ชัดเจนนะฮะเหมือนมีความราบรื่นมากขึ้นในการเดินครั้งแรกรองเท้ามีความนุ่มนิ่มมากๆขึ้นกว่าเดิมชัดเจนนะครับผมจำไม่ได้ชัดเพราะว่ารุ่นเดิมเขาไม่ได้เขียนมาชัดนะว่าเป็นโฟม Inercy Light ธรรมดาหรือเปล่านะเพราะว่าคู่นี้ถ้าลองสังเกตดีๆเขาเขียนว่า Inercy Light แล้วก็มีเครื่องหมายบวกก็คือ Inercy Light Plus นั่นเองนะครับความรู้สึกแรกคือมันนุ่มกว่าเดิมนะอันเดิมจะรู้สึกเป็นยางกว่าอันนี้จะรู้สึกนุ่มกว่ายวบกว่านะฮะยุบง่ายกว่าไม่ได้ยวบจนน่ารำคาญแต่ก็ยุบง่ายขึ้นกว่ารุ่นแรกชัดเจนนะครับแล้วก็มีความเด้งมากกว่ารองเท้ารุ่นแรกอย่างเห็นได้ชัดรองเท้าเบอร์เดิม11 US หนัก232นะฮะเบากว่าเดิม5กรัมมาที่การเดินต่อเมื่อกี้การเดินคือมันเดินแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่ใช่เรื่องที่ตรงนี้เขาแก้มาแล้วนะครับไม่เว้าแล้วไม่มั่นคงเพราะว่ารู้สึกว่ารองเท้ามันนุ่มนะโครงเคลงนิดหน่อยก็ไม่ว่ายังไงกันก็เอาไปลองวิ่งเลยดีกว่าเมื่อวานลองใส่กางเกงยีนวิ่งนะครับวิ่ง60 ถึง 70 เมตรสั้นๆนะฮะ3 รอบลองวิ่งดูคือตอนแรกเนี่ยลองวิ่งช่วงสั้นๆเบาๆจ๊อกๆดูรองเท้าก็ไม่มีปัญหาอะไรไหลดีนะครับมีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งนะฮะตรงนี้อาจจะรู้สึกดันเท้าตามปกติของรองเท้ารุ่นนี้อยู่แล้วเพราะรุ่นแรกก็เป็นเช่นกันนะกับไอ้ตรงปูดๆเนี้ยตรงมุมเนี้ยมันจะดันขึ้นไปนะครับเวลาผมลงเท้าเพราะว่าผมลงส้นพอลงแล้วตรงนี้จะดันขึ้นจะรู้สึกว่ามีอะไรดันเป็นก้อนๆเล็กน้อยนะฮะซึ่งวิ่งไปนานๆมันก็จะรู้สึกชินและหายไปเองนะครับทั้งชินแล้วก็พอนวดได้ที่เนี่ยความคมตรงนี้มันจะหายไปวิ่งจ็อกตอนแรกก็แบบเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งนะฮะแล้วก็ไหลพอออกไปวิ่งบนถนนช่วง60 เมตรสั้นๆเนี่ยรองเท้าไหลมากแล้วก็เด้งมากๆลอยมากๆนะครับก็แล้วก็ไหลมากๆด้วยความเร็วเร่งได้ง่ายนะฮะเร่งได้เร็วแล้วก็พาผมไปจนน่ากลัวทีเดียวคือช่วงแรกๆได้ประมาณ240นะฮะ2 ครั้งแรก2 รอบแรกรอบสุดท้ายลองใส่แรงเต็มไปเนี่ยเพจไหลลงไปที่219นะก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับเพราะว่ากลัวล้มนะฮะตัวผมขนาดนี้ก็กลัวนิดนึงพอมาวันนี้ในการวิ่งจริงจังนะครับใส่ชุดวิ่งจริงจังครั้งแรกกับเจ้ามิซูโน่นี้ก็มีความรู้สึกว่ารองเท้าก็ยังไม่มั่นคงเล็กๆนะไม่ได้มั่นคงในการเอียงล้มด้านในแต่ไม่มั่นคงคือโครงเคลงนะครับอารมณ์คล้ายๆ next percent 1อะไรแบบนั้นนะก็คือรองเท้ามันนุ่มจัดนะวิ่งไปแรกๆวันนี้กะว่าจะเทสยาวๆให้เพื่อนๆแต่พอดีเจอเพื่อนอีกท่านหนึ่งลากไปนะฮะก็ช่วงแรก2 กิโลแรกก็วิ่งเบาๆด้วยเพจประมาณ630 620จ็อกสบายมากๆนะครับแล้วก็มีความมั่นคงมากกว่ารุ่นเดิมนะมั่นคงคือรองเท้ามันเอียงเข้าข้างในน้อยลงแต่ก็ยังมีความโครงเคลงพูดเองก็งงเองนะครับว่าตกลงมันมั่นคงหรือมันโครงเคลงกันแน่คือรองเท้าเอียงน้อยลงกว่าเดิมชัดเจนแต่รองเท้านุ่มกว่าเดิมนะครับมันก็จะมีอาการซ้ายขวาเล็กๆนะฮะหลังจากผ่าน2 กิโลไปหยุด2 กิโลเศษนะเกือบ3 กิโลก็หยุดดื่มน้ำแล้วก็วิ่งใหม่ทีนี้เหมือนโฟมจะเข้าที่มากขึ้นความโครงเคลงน้อยลงนะแต่ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่โครงกว่านิดนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นไว้ก่อนนิดนึงนะบอกกันตรงๆตามสไตล์นะครับผมไม่ได้คู่นี้ไม่ได้รับอะไรมานะคู่นี้ผมซื้อเองนะรองเท้าเนี่ยวิ่งได้สนุกขึ้นนะพอเริ่มกิโลที่3เนี่ยรองเท้าเหมือนเข้าที่มากขึ้นวิ่งได้สนุกขึ้นโครงน้อยลงนะครับแล้วทรงด้วยรูปทรงของรองเท้าแบบนี้นะคนถามว่าลงส้นแล้วเป็นยังไงผมก็ลงได้ปกติแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าทั้งที่ผมไม่ได้ดัดท่าอะไรนะฮะก็คือรองเท้าพยายามให้เราลง
เท้าหน้ามากขึ้นโดยไม่มีอาการฝืนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับมันด้วยรูปทรงรองเท้าทำให้ท่าเราเป็นแบบนั้นเองแล้วเหมือนตัวเราจะเอ็นไปข้างหน้าเล็กๆพยายามให้เราก้าวไปข้างหน้าเร็วๆนะฮะรอบขารองเท้าคู่นี้ปั้นรอบขาผมซึ่งปกติรอบขาอยู่แค่165นะครับไม่เกิน170ปั้นรอบขาผมขึ้นมาได้ประมาณ180นะฮะโดยระยะก้าวไม่ได้สั้นนะครับก็คือกลายเป็นว่าวิ่งเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะฮะเพื่อนถึงกับทักว่าวันนี้รองเท้าดีใช่ไหมถึงได้วิ่งเร็วขึ้นโดยไม่เหนื่อยนะครับคือเพจมันเร็วขึ้นเพื่อนรู้สึกได้นะฮะก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นไหลเด้งส่งนะครับลงปุ๊บมันเด้งส่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วข้างหน้าเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นแรกคือมันยอมยุบมากกว่ารุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกเนี่ยกว่าจะยอมยุบเนี่ยผ่านไปประมาณ80กิโลนะครับมันถึงจะยอมยุบแล้วก็รู้สึกมีความเด้งแต่คู่นี้มันยอมยุบตั้งแต่แรกๆแล้วก็เด้งส่งนะเวลาส่งเท้าเนี่ยมันเด้งส่งได้ชัดเจนกว่ารุ่นแรกมีความดีดให้รู้สึกมากกว่ารุ่นแรกก็เช่นกันคือต้องรู้สึกหลังจาก80กิโลแต่รุ่นนี้มีความดีดส่ง ตั้งแต่แรกๆเลยทีเดียวนะครับพอวิ่งกิโล3ไปสักพักหนึ่งเพื่อนก็บอกว่าวิ่งดีแล้วลองเร่งดูหน่อยละกันจริงๆเพื่อนก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะฮะเพื่อนก็แบบว่าค่อยๆแอบเร่งขึ้นโดยผมไม่รู้ก็เราก็ยังวิ่งต่อกับเขาไปได้เรื่อยๆนะครับกลับมาดูนาฬิกาอีกทีนึงมันเป็นเพจประมาณ535 540ซึ่งณตอนนี้มันเป็นเพจที่ค่อนข้างเร็วสำหรับผมแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันประคองความเร็วได้ง่ายนะครับแล้วผมรู้สึกเหนื่อยน้อยลงชัดเจนนะฮะมันมีความนิ่งนะครับไม่ได้เร่งให้เร็วขึ้นจนรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะก็ไม่ได้เหมือน next percent ซึ่ง next percent เนี่ยจะลากขึ้นเร็วๆไปเลยนะฮะมันมากแต่ว่ามันจะเหนื่อยเร็วกว่าอันนี้คือพอขึ้นไปแล้วเพื่อนวิ่งนิ่งนะครับ steady pace ปุ๊บมันก็ได้ความนิ่งแล้วก็ไม่เหนื่อยมากขึ้นนะฮะก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวเด้งส่งรู้สึกชัดเจนเด้งลอยนะครับมันลอยไหลดีดไหลมากๆนะฮะแล้วก็รอบขานิ่งๆรอบขามีความนิ่งมากนะครับเพจมีความนิ่งมากหลังจากเลยกิโล4ขึ้นไปฮะพักกินน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็วิ่งต่อนะครับอันนี้เขาก็บอกเลยว่าลองรองเท้ากันไหมก็ลองวิ่งดูนะฮะมันก็เร่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะเร่งไปจนเป็นประมาณเพจ5รองเท้าให้การตอบสนองดีนุ่มเด้งชัดเจนนะครับมีความดีดไหลชัดเจนเป็นความอ่อนแอของมนุษย์ตะขาบเองที่วิ่งไม่ไหวเองนะกะจะวิ่งให้ครบ6กิโลแต่มันเร็วไปนิดนึงสำหรับผมในตอนนี้ก็เลยตัดจบอยู่แค่นั้นนะก็เป็นความประทับใจสำหรับคู่นี้เลยทีเดียวทีนี้ชมไปเยอะแล้วผมก็จะเทียบอีกอย่างหนึ่งระหว่างคู่นี้กับรุ่นแรกนะว่ารองเท้ารุ่นนี้ต่างอะไรกันบ้างอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมคือรองเท้ารุ่นนี้มีความโครงกว่าเดิมนะครับรุ่นเดิมเนี่ยวางแล้วเท้ามันจะมั่นคงมากกว่าทั้งที่รองเท้าตัดแบบนี้เหมือนกันแต่คือรองเท้าจะมั่นคงมากกว่ารุ่นนี้ด้วยความที่ผมคิดว่าเขาปรับโฟมมาใหม่1คือมันนุ่มเด้งขึ้น2คือมันเบาขึ้นนะฮะมีความโปร่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นการลงเท้าเนี่ยความมั่นคงจะน้อยลงเล็กน้อยนะครับต้องแยกกันก่อนระหว่างความมั่นคงกับความเอียงนะครับมันไม่ได้เอียงล้มในแบบรุ่นเดิมนะครับซึ่งบางคนรู้สึกเยอะบางคนรู้สึกน้อยผมรู้สึกว่ารองเท้าเอียงแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันล้มนะแต่คู่นี้ไม่รู้สึกว่าล้มข้างในแต่รองเท้ามันจะโครงมากกว่าอันนี้เดี๋ยวต้องลองวิ่งให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ลองดูรองเท้าคู่นี้น่าจะแน่นขึ้นได้อีกนะจากการลองเมื่อวานลองเหยียบแล้วรองเท้านุ่มมากจนรู้สึกโครงเคลงจนมาถึงตอนนี้นะเดินแล้วโครงเคลงด้วยเดินแล้วโครงมากจนรู้สึกเดินแล้วไม่ปลอดภัยเลยทีเดียวจนมาวันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะความชินหรือรองเท้ามันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นก็เดินได้ง่ายขึ้นนะครับโครงเคลงน้อยลงก็คิดว่าถ้านวดต่ออีกสักหน่อยอีกสัก2-3 วันเนี่ยอีกสัก10-20 กิโลเนี่ยรองเท้าอาจจะหายโครงเคลงอาจจะมั่นคงได้เท่ารุ่น1ก็ได้นะรุ่น1เนี่ยมันวางเท้าแล้วมันอยู่มากกว่าอันนี้ก็คือวางเท้าแล้วจะมีอาการอย่างนี้เล็กๆนะฮะคือ
มีความรู้สึกถึงข้อเท้ามากกว่าท่านที่ข้อเท้าไม่แข็งแรงก็อาจจะรู้สึกมากกว่ารุ่นเดิมนะครับอารมณ์ถ้าเทียบกันแล้วถ้าถามผมว่ามันเป็นยังไงน่าจะเหมือนคนที่ใส่ Next Percent 1แล้วมีความชอบว่ามันนุ่มมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Next Percent 1ส่วนรุ่นแรกก็จะเหมือน Next Percent 2ที่คนบอกว่ารองเท้ามันแน่นขึ้นกว่า Next Percent รุ่นแรกเล็กน้อยนะก็คือมีความมั่นคงมากกว่าอะไรแบบนี้นะก็ต้องลองกันอีกทีนึงความเกาะถนนไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วสำหรับรองเท้าแบรนด์นี้นะครับเกาะเร่งส่งได้เป็นตุ๊กแกเมื่อวานกว่าจะเริ่มรู้สึกลื่นเนี่ยคือต้องไปเหยียบทรายนะฮะแล้วก็เร่งความเร็วไปเยอะขนาดนั้นที่219เนี่ย220อะไรเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่มันก็เป็นความเร็วที่มากเกินไปสำหรับผมนะฮะการสวมใส่ท้ายแล้วอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าอาจจะต้องลองกันเองนะครับผมใส่คู่นี้แล้วมันเหลือเยอะมากกว่ารุ่นแรกประมาณ2มิลลิเมตรนะในการกดเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะก็อยากให้ลองกันเองมากกว่าเพราะว่าเท้าใครเท้ามันจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบไม่ชอบคู่นี้นิดนึงคือการที่อินโซลถอดไม่ได้นะฮะอินโซลถอดไม่ได้เนี่ยมันล้างรองเท้าลำบากหน่อยๆนะครับติดกาวมาค่อนข้างแน่นซะด้วยนะฮะพอจะแงะได้นะครับนิดๆแต่ว่าถ้าเอาจริงๆอย่าไปแงะมันเลยดีกว่านะฮะน่าจะหมดแล้วสำหรับ Mizuno Wave Rebellion Pro นะครับในการวิ่งวันนี้ก็ถือว่ามีความสนุกนะถูกใจประทับใจมากๆแต่ความนุ่มนวลที่มันมากขึ้นนิดนึงเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้บางท่านได้นะแต่มันก็ชดเชยด้วยความเด้งที่มากกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะนะครับโฟมวิ่งสนุกขึ้นชัดเจนมากๆนะเด้งมีความเด้งมีความโปร่งกดแล้วตอบสนองทันใจมากกว่านะฮะเร่งได้ง่ายกว่ารุ่นเดิมก็ลองดูกันนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะมีโปรดีๆกันอีกแล้วกับตามร้านค้านะฮะมีทั้งลดนู่นนี่นั่นมากมายนะครับก็ลองไปหากันดูในแอปต่างๆโอเคครับขอบคุณที่ติดตามช่องมนุษย์ตะขาบนะครับแล้วก็ Facebook กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะฮะ YouTube หรือจะเป็น Instagram เป็น TikTok หรือจะเป็นเทรดนะครับก็มีทุกช่องทางลองตามกันดูนะฮะขอบคุณมากสำหรับกำลังใจทุกอันครับสวัสดีครับ